วันนี้มีคนเวียดนาม27 คนยังต้องใช้ล่ามอย่าไปวาดภาพการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานะเป็นเรื่องลึกลับไม่ได้มีอะไรลึกลับเลยเป็นเรื่องเปิดเผยตรงไปตรงมาที่สุดเลยจุดสำคัญนะเราต้องเรียนรู้ตัวเองถ้าเราเห็นความเป็นจริงของร่างกายของจิตใจตัวเองจิตมันจะปล่อยวางเมื่อมันปล่อยวางได้มันก็พ้นทุกข์ทุกข์มันอยู่ที่กายทุกข์มันอยู่ที่ใจไม่ไปแบกมันไว้มันก็ไม่ทุกข์พูดง่ายนะแต่ทำยากเหมือนกันกว่าใจจะยอมปล่อยต้องให้จิตมาเรียนรู้ความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกปัญหาอยู่ที่ไม่รู้วิธีเรียนรู้เนี่ยข้อแรกข้อที่สองทนไม่ได้ที่จะเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกขี้เกียจเบื่อไม่อยากดูไม่สนุกมันเหมือนเราเรียนหนังสือนะถึงปีเราเลื่อนชั้นหนังสือก็ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีแต่เรียนกรรมฐานเหมือนเราเรียนหนังสือเล่มเดิม เรียนมันตลอดทุกปีเรียนแล้วเรียนอีกในหนังสือเล่มเดิมคือเรื่องรูปนามกายใจเนี่ยคนทนได้ถึงจะไล่เข้าใจทนไม่ได้ไปดูเบื่อขี้เกียจดูนี่เราจะดูกายดูใจตัวเองได้เราต้องไม่ลืมกายลืมใจต้องรู้สึกตัวอยู่ถ้าเราไม่รู้สึกตัวมีร่างกายเราก็ลืมร่างกายมีจิตใจเราก็ลืมจิตใจไม่ได้เอามาดู เมื่อความรู้สึกตัวเป็นเรื่องสำคัญมากถ้ารู้สึกตัวไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้จริงแน่มาจากไหนก็ทำไม่ได้หรอกเก่งที่สุดก็ได้แค่เพ่งเอาไว้เป็นสมถะอย่าเดินปัญญาทำไม่เป็นทำไม่ได้คนทั่วไปก็ชอบคิดว่าตัวเองรู้สึกตัวในความเป็นจริงแล้วคนที่รู้สึกตัวได้มีน้อยเต็มทีนับตัวได้เลยทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเราเกิดมากับความหลง มีชีวิตอยู่กับความหลงแล้วก็ตายไปพร้อมกับความหลงหลงคือสภาวะที่มันลืมตัวเองลืมกายลืมใจตัวเองลองวัดใจตัวเองดูนะแต่ละวันเนี่ยเราไปดูคนอื่นกับดูตัวเองอันไหนมากกว่ากันเราไปฟังคนอื่นพูดกับการฟังเสียงในหัวใจตัวเองอันไหนมันจะมากกว่ากันเนี่ยสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยนะจิตมันอยู่ข้างนอกหมดสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นรักตัวเองที่สุดนะแต่ลืมตัวเองบ่อยที่สุดเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัตินะเพื่อละกิเลส
นี่ถ้าทุกคนรู้สึกตัวได้อยู่แล้วทุกคนก็ไม่มีกิเลสไปแล้วนะทุกวันนี้ยังล้มลุกคลุกคลานแพ้กิเลสอยู่เพราะมันไม่ได้รู้สึกตัวจริงคราวหนึ่งนะนานแล้วสัก20 ปีเกือบ20 ปีหลวงพ่อไปเทศน์ในกรุงเทพไปกับพระอาจารย์นี่ไปตื่นเช้าเร็วไปถึงก็เลยไปแวะพักอยู่ที่มอเตอร์เวย์ที่พักมอเตอร์เวย์ไปนั่งฉันกาแฟเห็นคนเดินไปเดินมาริมถนนนั่นเยอะแยะไปหมดชี้ให้พระอาจารย์ดูบอกว่าอาจารย์นะดูสิในโลกมีแต่คนหลงไม่มีคนรู้สึกตัวอย่างเดินมานะเดินโทรศัพท์มาเวลาโทรศัพท์ร่างกายตัวเองเป็นไงก็ไม่รู้จิตใจตัวเองเป็นยังไงก็ไม่รู้คนก็เดินใจลอยเดินเม่อคนก็เดินชมสินค้าร้านนั้นร้านนี้ใจมันไปอยู่ข้างนอกหมดนะหาคนที่จิตใจอยู่กับตัวเองหาไม่ได้ในโลกนี้สมัยหลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านสอนหลวงพ่อให้ดูจิตเนี่ยเราก็สังเกตจิตใจตัวเองก่อนจะเจอหลวงปู่ดูลก่อนจะมาหัดดูจิตนะหลวงพ่อฝึกสมาธิจิตมันก็อยู่กับเนื้อกับตัวมันตั้งมั่นอยู่กับตัวเองให้จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานดูพวกเรามีแต่จิตผู้หลงผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้หลงมันไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่จิตหลวงพ่อมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตั้งแต่เป็นโยม10 ขวบทำได้แล้วตอนเด็กๆ7 ขวบก็ทำอานาปานสติตามที่ท่านพ่อรีท่านสอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทออกโทนับ2พอจิตมันเริ่มสงบนะการนับเลขก็หายไปสงบมากขึ้นนะคำบริกรรมพุทโธก็หายไปสงบมากขึ้นลมก็ละเอียดกลายเป็นแสงจิตหลวงพ่อก็ไหลตามแสงไปแล้ววันหนึ่งก็พบว่ามันไม่ดีเลยออกไปรู้ไปเห็นนะไปเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่าไม่รู้พิสูจน์ไม่ได้ของกำกวมเชื่อถืออะไรไม่ได้จิตหลอนก็ได้นะเชื่อถือไม่ได้ดูไปไม่มีสาระแก่นสารอะไรหลวงพ่อกลัวจิตไปข้างนอกเดี๋ยวไปเห็นผีก็เห็นเทวดาได้ไม่ต้องเห็นผีได้ก็กลัวผีก็เลยพยายามไม่ให้จิตออกนอกวิธีไม่ให้จิตออกนอกทำกรรมฐานไปด้วยความมีสติพอจิตเราจะเลื่อนตามแสงจะไหลตามแสงออกไปมีสติรู้ทันจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาแล้วฝึกไปเรื่อยตอนเด็กเราไม่รู้เรื่องนะก็ฝึกไปงั้นนะตอน10 ขวบไฟไหม้ข้างบ้าน ตกใจหลวงพ่อเล่นอยู่หน้าบ้านตกใจวิ่งจะไปบอกพ่อว่าไฟไหม้ก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจก้าวที่3เนี่ยสติมันย้อนมาเห็นความตกใจทันทีที่สติระลึกรู้ความตกใจนะความตกใจก็ดับทันทีจิตก็ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นอัตโนมัติให้จิตผู้รู้เราทำขึ้นมาไม่ได้นะเราฝึกสติให้ดีสติระลึกรู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นได้นะจิตจะตั้งมั่นหลุดออกจากโลกของความคิดนึกปรุงแต่งมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่หลวงพ่อฝึกอย่างนี้ก็เลยได้จิตผู้รู้มาตั้งแต่เด็กตอนนั้น
ไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะเรียนต่อนะท่านพ่อลีก็สิ้นไปแล้วไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนก็เลยทำได้แค่ทำความสงบไว้นะให้จิตรู้สึกตัวไม่ให้หลงไปไม่หลงนิมิตไม่หลงนิมิตจิตอยู่กับตัวเองวันที่6 กุมภาพันธ์ 2525มีโอกาสได้กราบหลวงปู่ดูลย์ครั้งแรกท่านก็สอนหลวงพ่อให้ดูจิตเลยท่านบอกอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้ให้อ่านจิตตนเองหลวงพ่อก็พยายามมาฝึกนะเพราะว่าการทำสมาธิจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะแล้วไปต่อไม่เป็นไม่รู้จะใช้ประโยชน์ของจิตผู้รู้ยังไงไปอ่านตำรับตำราอ่านหนังสืออย่างที่ครูบาอาจารย์สอนอะไรอย่างนี้นะท่านก็พิจารณากายลองมาพิจารณากายแล้วก็เบื่อไม่ชอบอะไม่สนุกไม่ถูกจริตนะเชิญหลวงปู่ดูลย์ให้ดูจิตนี่ตอนที่ดูจิตนะจิตหลวงพ่อมันตั้งมั่นอยู่แล้วนั่นจิตเคลื่อนปุ๊บเราก็เห็นจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้จิตหลงไปทางตาก็รู้จิตไหลไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็รู้จิตไหลไปคิดก็รู้เนี่ยตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆนะทำผิดอยู่3 เดือนเนี่ยทำถูกอยู่4 เดือนก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่บอกว่าช่วยตัวเองได้แล้วไปทำต่อหลวงพ่อก็ไปดูคนอื่นเขาปฏิบัติยังไงนะไปตามสำนักครูบาอาจารย์สำนักที่มีชื่อเสียงต่างๆนะตะเวนไปดูเพราะว่าปัญหาใหญ่เลยคือความรู้สึกตัวนั่นเองส่วนใหญ่ไปเน้นที่การทำสมาธิให้จิตมันนิ่งๆไม่เน้นที่ความรู้สึกตัวในนั่งสมาธิก็กะว่าจะให้จิตสงบให้นิ่งๆไปเดินจงกรมก็เดินจะให้เกิดสมาธิให้จิตมันนิ่งๆบางคนก็ทำได้นิ่งจริงเหมือนที่หลวงพ่อทำมาตั้งแต่เด็กทำแล้วจิตนิ่งๆเรารู้เลยว่าจิตนิ่งอย่างนี้โง่อยู่อย่างนี้แหละมันไม่เดินปัญญาบางคนส่วนใหญ่ทำสมาธินะจิตไม่นิ่งด้วยซ้ำไปจิตหลงไปคิดบ้างจิตถลำลงไปเพ่งไปจ้องบังคับจิตตัวเองบ้างบังคับร่างกายบังคับจิตใจบ้างการที่บังคับจิตใจบังคับร่างกายไม่ใช่การรู้กับการบังคับไม่เหมือนกันเพ่งจ้องเอาเป็นเอาตายด้วยความโลภนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือใจมันจะเครียดจิตที่เครียดนะอุตส่าห์ภาวนาเอาเป็นเอาตายได้จิตที่เครียดมาไม่ได้เฉลียวใจจิตที่เครียดมันเป็นจิตที่มีโทสะบางทีภาวนาซะแน่นไปหมดเลยนะจิตที่หนักจิตที่แน่นจิตที่แข็งจิตที่ซึมจิตที่ทื่อมันเป็นอกุศลจิตปฏิบัติไปนะอกุศลเจริญกุศลหายไปหมดเลยเพราะไม่มีสติลักษณะของจิตที่เป็นกุศลนะเรียกมหากุศลจิตนะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีความเบาถ้าปฏิบัติแล้วจิตหนักๆนะผิดแล้วเป็นอกุศลไปแล้วมีความเบามีความนุ่มนวลถ้าแข็งกระด้างก็ผิดแล้วมีความเบาความนุ่มนวลอ่อนโยนความคล่องแคล่วว่องไวภาวนาแล้วซึมกระตือนะผิดแล้วมีความควรแก่การงานไม่ขี้เกียจไม่ขี้คลานไม่ใช่นอนสงบอยู่ข้างในเฉยๆไม่ได้คู่ควรกับการทำงานเลยขี้เกียจ
ติดในความสุขความสงบลักษณะของจิตที่เป็นกุศลวิริยะนะซื่อตรงสภาวะอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นก็รู้อย่างที่มันมีอย่างที่มันเป็นไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอย่างถ้าเราเห็นความโกรธเกิดขึ้นอยากหายโกรธพยายามละอันนี้แทรกแซงนะไม่ใช่สักว่ารู้ว่าเห็นหรอกคำว่าสักว่ารู้ว่าเห็นพูดกันเยอะนักปฏิบัติเอาเข้าจริงคนที่ทำแล้วสักว่ารู้ว่าเห็นนี่นับตัวได้เลยยากมากเพราะใจเรานะมันมีไบแอสในตัวเองมันรักตัวเองเห็นอะไรที่ไม่ถูกใจนะก็อยากละเห็นสิ่งที่ถูกใจก็อยากรักษาเนี่ยมันก็เลยภาวนาไม่สำเร็จสักทีทั้งที่หลักสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนนะเปิดเผยตรงไปตรงมาง่ายที่สุดเลยถ้าสอนว่าจิตเดิมของเราประภัสสรผ่องใสลักษณะจิตที่ผ่องใสนะจิตเป็นผู้รู้นะจิตมันเป็นผู้รู้สภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปเรื่อยๆทำหน้าที่รู้ไม่เข้าไปปรุงแต่งจิตประภัสสรนะมันสงบในตัวของมันเองมันสว่างไสวสงบสว่างในตัวของมันเองจิตทุกคนดั้งเดิมแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละแต่มันถูกทำลายไปจิตประภัสสรเนี้ยถูกทำลายไปด้วยกิเลสของเราเองด้วยความโลภความโกรธความหลงความอยาก ถ้าเด็กบอกว่าดั้งเดิมนะจิตเราประภัสสรผ่องใสแต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมาสังเกตไหมจิตเราเวลาอยู่ปกติเบาๆ ถ้าฝึกสติดีนะจิตเบาสบายรู้เนื้อรู้ตัวถ้าไม่ได้ฝึกสติจิตก็เบาตอนที่ไม่ได้ทำอะไรจิตก็เบาจิตก็สบายแต่เผลอเพลินนี่ทันทีที่คิดถึงการปฏิบัตินะก็เริ่มเข้าไปแทรกแซงจิตใจตัวเองอยากปฏิบัติก็เริ่มบังคับจิตตัวเองจิตประภัสสรหายไปแล้วเพราะว่าถูกจิตที่มีโลภะคือความอยากเข้ามาแทรกแซงมาแทนที่อยากปฏิบัติแล้วลงมือปฏิบัติไปโอ้จิตสงบวันนี้ดีจิตที่ยังไม่ประภัสสรว่าจิตมันดีก็รักมันชอบมันมีความหิวมีราคะที่จะได้รับความสุขความสงบเนี่ยกิเลสมันจรมาจิตประภัสสรเราก็เลยหายไปแล้วเวลาจิตโกรธจิตโลภจิตหลงนะผ่านเข้ามาความโลภความโกรธความหลงผ่านเข้ามาเนี่ยจิตก็กลายเป็นจิตโลภจิตโกรธจิตหลงไม่ใช่จิตประภัสสรและตัวที่ทำลายจิตประภัสสรก็คือกิเลสทั้งหลายนั่นแหละนี่เรามาฝึกสติของเราให้ดีฝึกสติของเราให้ดีหัดรู้สภาวะไปคนไหนขี้โกรธก็หัดรู้ตอนนี้จิตโกรธตอนนี้จิตไม่โกรธคนไหนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้ไปหมดเลยก็มาดูตอนนี้จิตโลภตอนนี้จิตไม่โลภคนฟุ้งซ่านก็ดูไปตอนนี้จิตฟุ้งซ่านตอนนี้จิตไม่ฟุ้งซ่านคนหดหู่เสื่องซึมก็ดูไปตอนนี้จิตหดหู่เสื่องซึมตอนนี้ไม่หดหู่ไม่เสื่องซึมนี่หัดสังเกตกิเลสในใจของเรากิเลสเหมือนเมฆเข้ามาบังพระอาทิตย์พระจันทร์พระอาทิตย์มันก็ส่องแสงไปทั้งวันทั้งคืนไม่เคยหายไปไหนเลยแต่เมฆมาบังก็มองไม่เห็น
จิตเราก็ประพัดสอนโดยตัวของมันเองสว่างผ่องใสแต่กิเลสมันเข้ามาบังจิตที่ประพัดสอนเลยหายไปกลายเป็นจิตโลภจิตโกรธจิตหลงงั้นเราอยากฝึกกรรมฐานนะขั้นแรกเลยเราต้องกลับไปสู่จิตที่ประพัดสอนให้ได้ก่อนเมื่อจิตเราประพัดสอนแล้วนะเป็นจิตที่พร้อมที่จะเจริญปัญญาอย่างแท้จริงถ้าจิตเรายังปนเปื้อนด้วยกิเลสเป็นจิตที่ไม่พร้อมกับการเจริญปัญญาเพราะเป็นจิตที่มีไบแอสชอบอันนี้เกลียดอันนี้รักสุขเกลียดทุกข์รักดีเกลียดชั่วรักสุขก็แสวงหาความสุขเกลียดทุกข์ก็พยายามต่อต้านแก้ไขดัดแปลงไม่อยากทุกข์เนี่ยจิตเกิดการกระทำเกิดความปลุกแต่งขึ้นมาแล้วเราไม่เห็นเพราะก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เราสามารถรู้เท่าทันความปรุงแต่งของจิตได้จิตเราต้องตั้งมั่นก่อนจิตเราปกติมันหลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่จิตประภัสสรเป็นจิตที่มีอคติเอาจิตที่มีอคติไปเรียนรู้กายรู้ใจก็เรียนรู้แบบอคติอย่างเรามาดูร่างกายแล้วเห็นผู้หญิงคนนี้สวยคนนี้ไม่สวยอะไรนะไปให้ค่าขึ้นมาดูจิตใจตัวเองก็เราที่เป็นคนดีคนอื่นชั่วแต่เราดีเป็นอคติไม่ใช่ของจริงการที่เราจะละอคติได้เห็นความจริงมาเรียนรู้ความจริงได้ใจเราต้องเป็นปกติใจที่ปกติคือใจที่ประภัสสอนครูบาอาจารย์วัดป่าท่านเรียกจิตประภัสสอนเนี่ยว่าจิตผู้รู้เมื่อ40-50 ปีก่อนสมัยหลวงพ่อเข้าหาครูบาอาจารย์เข้าไปเรียนกับองค์ไหนนะถ้าเข้าถึงตัวท่านไปได้พูดกับท่านอะไรเงี้ยถ้าจะพูดแต่คำว่าจิตผู้รู้บางองค์ท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ด้วยซ้ำไปหลวงปู่สิมนะเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ผู้รู้จิตเราเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้คิดนึกปรุงแต่งนี่หลักๆนะคำว่าจิตผู้รู้กล่อนหายไปตามสมาธิก็มุ่งไปที่สงบไม่ได้มุ่งพัฒนาจิตผู้รู้อันนี้เรียกว่าเดินผิดเป้าแล้วอยากจะยิงเทลอาวีฟแต่ยิงไปผิดที่ไปลงประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะยิงอิหร่านแล้วตกใส่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยโจมตีผิดที่วิธีที่เราจะฝึกนะให้จิตเป็นผู้รู้ถ้ามุ่งไปที่สงบนะจะพลาดแล้วจิตสงบพวกฤาษีชีไพรเขาฝึกมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกพระพุทธเจ้าท่านก็ไปเรียนกับฤาษีเรียนกับอาราลดาบทอุทกดาบทได้ฌานที่7ที่8แล้วท่านก็บอกนี่ไม่ใช่ทางคือการทำจิตให้สงบเฉยอยู่อย่างนั้นนี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แต่ถ้าเรามาฝึกเอาใหม่นะฝึกใหม่ให้จิตเนี่ยเดินอยู่ในทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนจิตที่ตึงก็คือจิตที่ตามใจกิเลสจิตที่ตึงนะคือจิตที่ต่อต้านกิเลสบังคับตัวเองจิตที่หย่อนคือจิตตามใจกิเลสก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะท่านได้พิจารณาธรรมะอันหนึ่งแต่ก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะท่านเปรียบเหมือนท่อนไม้ถ้าเป็นไม้สดคือไม้ที่ตัดมาสดๆร้อนๆแล้วไปแช่น้ำไม้เนี่ย
เอาไปจุดไฟไม่ได้จุดไฟไม่ติดจะทำให้เกิดไฟของสติปัญญาอะไรทำไม่ได้งั้นอย่างพวกเราเนี้ยเราเป็นฆราวาสเนี้ยคือไม้สดนะแล้วก็แช่น้ำคือแช่อยู่ในกามหาความสุขความเพลิดเพลินกับโลกไปเรื่อยๆวันๆหนึ่งจิตชนิดนี้ไม่คู่ควรกับการบรรลุธรรมเป็นไม้สดแช่น้ำใครยังรู้สึกตัวว่าเป็นไม้สดแช่น้ำบ้างยกมือซิมีน้อยนักสาธุโกหกเก่งแล้วท่านบอกว่าบางคนเป็นไม้แห้งนะเป็นไม้แห้งแต่เปียกเป็นไม้เก่าตัดมานานแล้วแต่แช่น้ำก็จุดไฟไม่ติดเหมือนกันไม้ที่จุดไฟติดคือไม้แห้งแล้วอยู่บนบกไม่เปียกน้ำจิตของเราอะถ้าจิตเรายังชุ่มด้วยกามรักสุขรักสบายรักสวยรักงามวันๆมุ่งไปที่ความสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่จะได้มรรคผลยากมากยากอย่างยิ่งบางคนเป็นไม้แห้งเปียกน้ำพวกนี้พวกไหนพวกพระนี่แหละออกมาจากบ้านออกมาจากเรือนแล้วแต่ใจยังเปียกยังคิดถึงความสุขอย่างโลกอยู่อย่างพวกเราฆราวาสนะเป็นไม้สดด้วยแช่น้ำด้วยหลงอยู่ในกามไม่ได้คิดจะสู้กิเลสออกมาบวชเนี่ยก็เริ่มเป็นไม้แห้งแล้วแต่ใจยังแช่น้ำอยู่หวนคิดถึงกามคุณทั้งหลายมีธรรมะอันหนึ่งเรียกเมถุนสังโยชน์เมถุนสังโยชน์นะถ้าพระองค์ไหนมีตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยจะเอามรรคผลนะเมถุนสังโยชน์เช่นเห็นผู้หญิงผู้ชายก็เดินกันดูมีความสุขกันเลยนี่แค่นี้ก็เป็นแล้วนะไปปลื้มกับการเสวยกามของคนอื่นนะเลยคิดถึงสมัยตัวเองตอนยังไม่บวชนะเรามีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้นะอันเนี้ยออกมาบวชเขาเป็นไม้แห้งแล้วแต่ใจเปียกน้ำอันนี้ก็ไม่คู่ควรกับการบรรลุธรรมคนที่คู่ควรกับบรรลุธรรมก็เป็นไม้แห้งนะแล้วก็ไม่เปียกด้วยคืออยู่ในเพศยังเป็นนักบวชเนี่ยออกมาจากเรือนแล้วใจเนี่ยไม่หมกมุ่นคิดถึงอดีตคิดถึงแต่กามสุขอะไรเงี้ยใจพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษของกายของใจตัวเองไปเรื่อยพวกนี้คู่ควรกับธรรมะเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะนะพิจารณาธรรมะตรงนี้ได้ก่อนจะตรัสรู้อีกนะแล้วท่านก็พิจารณาตอนนี้ท่านออกมาจากเรือนแล้วเป็นไม้แห้งแล้วท่านก็ไม่คิดเรื่องกามแล้วนะงั้นท่านเนี่ยสมควรที่จะได้ธรรมะแล้วพอท่านพิจารณาอย่างนี้ท่านก็มีกำลังใจแล้วท่านก็คิดถึงทางสายกลางในตำราเขาบอกว่าพระอินทร์มาดีดพิณ3 สายหนึ่งหย่อนไปบรรเลงเพลงไม่ได้ไม่เพราะสายหนึ่งตึงไปดีดทีเดียวสายขาดเลยอีกสายหนึ่งพอดีดีดแล้วเพราะนะถ้าท่านพิจารณาเราต้องอยู่ในทางสายกลางหย่อนไปก็เรียกกามสุขาริการที่โยกยอมแพ้กิเลสตามใจกิเลสไปวันๆหนึ่งไปดูตัวเองเลยนะอยากได้มรรคผลถามจริงใครอยากได้มรรคผลบ้างยกมือสิเดี๋ยวจะได้บอกวิธีให้ไปซื้อที่ตลาดเนี่ยอยากได้ผลอะไรก็เอานะเดี๋ยวนี้มัน
อะไรก็ไม่รู้นะบวชปุ๊บปั๊บครูบาอาจารย์อะไรก็ไม่มีตรัสรู้ด้วยตัวเองออกมาสอนกันอย่างๆเลยหลวงพ่อก่อนจะมาสอนพวกเรานะพ่อภาวนามานานนะ20 กว่าปีแล้วไม่ได้บ้าอยากสอนเองนะไม่คิดจะสอนหรอกทีแรกรู้สึกมันยากเกินไปไม่รู้จะพูดยังไงที่หลวงพ่อพุธนะเป็นอาจารย์องค์หนึ่งท่านสั่งหลวงพ่อนะบอกว่าคุณไปเผยแพร่นะต่อไปคนที่จริตนิสัยแบบคุณจะมีเยอะขึ้นหลวงพ่อเป็นคนเมืองเป็นคนในเมืองนะเรียนหนังสือทำงานอยู่กับโลกนี้แหละแล้วภาวนาหลวงพ่อพุธท่านเลยบอกว่าต่อไปคนแบบคุณจะเยอะคือคนเมืองสังคมเราทุกวันนี้เป็นสังคมคนเมืองนะสังคมภาคเกษตรนี่เป็นส่วนน้อยลงไปแล้วบอกคนที่จริตนิสัยอย่างคุณต่อไปจะเยอะให้คุณไปสอนถ้าไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกนะเขาจะเสียโอกาสในชีวิตหลวงปู่ดูลท่านก็เคยบอกนะว่าต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองท่านเคยบอกอย่างนี้แล้วหลวงพ่อไม่เชื่อหรอกจะรุ่งเรืองเหรอในใจทะลึ่งนิดนึงนะน่าจะรุ่งริ่งไม่รุ่งเรืองหรอกเนี่ยไม่เชื่อนะก็ไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องกายแล้วนั่นเลยก็สายท่านพุทธทาสอานาปานสติก็กายสายหลวงพ่อเทียนขยับมือก็กายผ่องยุบก็กายวัดป่าก็พุทโธพิจารณากายมีแต่กายเท่านั้นไปไหนๆก็เจอแต่เรื่องกายหลวงปู่ดูลบอกต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองฟังลึกๆมันจะรุ่งเรืองยังไงนึกไม่ออกนะที่จริงสังคมมันเปลี่ยนแต่นี้มันเป็นสังคมคนเมืองสังคมแบบพวกเราวันๆเลยมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะไปหมดจะให้ไปนั่งสมาธิให้จิตรวมเข้าอัปปนาสมาธิได้ฌานได้อะไรไม่มีวิแววเลยยุคของสมาธิสั้นยุคสมาธิสั้นก็ต้องใช้กรรมฐานนะใช้สมาธิแบบชั่วขณะไม่ใช่ทำอัปปนาสมาธิทำไม่เป็นทำไม่ได้แล้วคณิการสมาธิเนี่ยทำให้มากเจริญให้มากนะจิตจะแรงมีแรงนะตั้งมั่นได้แล้วก็ไปเดินปัญญาวิธีเดินปัญญาสติระลึกรู้อะไรก็เห็นไตรลักษณ์ที่นั่นแหละระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ของกายระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ของจิตไปวันก่อนมีพระมาสัมภาษณ์นะว่าหลวงพ่อสอนยังไงก็แต่ละสำนักนะ4 สำนักใหญ่นะก็มีหลักสูตรไว้ชัดเจนสำนักนี้พองยุบเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าเหมือนกันหมดทั้งสำนักนี้อานาปานสติทั้งสำนักนี้ขยับทำจังหวะทั้งสำนักอะไรเงี้ยสำนักวัดป่าก็ทำสมถะทำสมาธิเราจะได้สมาธิแล้วมาพิจารณากายเนี่ยถามว่าแล้วสำนักเราหลวงพ่อสอนยังไงพ่อบอกตอบไม่ถูกเลยหลวงพ่อสอนเรื่องของการเจริญสติเมื่อเจริญสติแล้วจะใช้รูปแบบกรรมฐานอะไรก็ได้ทั้งหมดแหละแล้วแต่ความถนัดนะถนัดเผายกก็ใช้เผายกถนัดทำจังหวะก็ทำไปถนัดเดินจงกรมก็เดินไปถนัดอานาปานสติก็ทำไปแต่ทำไปด้วยความมีสติเนี่ยความต่างอยู่ตรงนี้เท่านั้นแหละส่วนมากที่ฝึกกันนะไม่ได้มุ่งที่สติแต่มุ่งที่สงบเป้าหมายคนละเป้ามุ่งที่สงบแล้วได้อะไรก็ได้สงบมุ่งที่สติก็ได้สติแต่ถ้าไม่มีสติสมาธิที่เกิดขึ้นจะเป็นมิจฉาสมาธิไม่ใช่สัมมาสมาธิเพราะสัมมาสมาธิเกิดจากสัมมาสตินะและตรงนี้มันเป็นเคล็ดเป็นหัวใจกรรมฐานนะอยู่ในพระไตรปิฎกแท้ๆเลย
ไม่มีใครเรียนไม่มีใครสนใจนะอย่าคิดว่าการเจริญสติเนี่ยคอยกำหนดไปเรื่อยๆกำหนดจะหันซ้ายหันขวากำหนดไว้จะเงยหน้าเนี่ยใครสั่งใครสอนไม่รู้แต่พระเจ้าไม่ได้บอกเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเราฝึกสติตัวเองให้ได้ถ้าเรามีสติเรามีความจะเกิดความรู้เนื้อรู้ตัวจิตจะอยู่กับตัวเองขึ้นมาจิตที่ขาดสติแล้วมันจะล่องลอยออกข้างนอกไปมันจะลืมตัวเองสมัยที่หลวงพ่อฝึกยุคคนรุ่นหลวงพ่อยุคนั้นบ้านเมืองมันไม่ได้วุ่นวายแบบนี้นะทุกวันนี้ทำมาหากินลำบากเทคโนโลยีเปลี่ยนนิดเดียวธุรกิจของเราเจ๊งเลยอะไรเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วเปลี่ยนเร็วมากเลยนะตอนนี้ AI ก็เข้ามาแย่งงานทำแล้วไอ้ฝรั่งมันไปพัฒนาให้ AI โกหกเก่งมันไปพัฒนาหาอะไรวะอยากจะบอกนะต่อไปน่ากลัวมากเลยพวกเราไม่มีงานจะทำนะถูกหุ่นยนต์แย่งไปทำงานหมดเลย AI แย่งหมดข้อมูลที่เราได้รับมาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้โดยกลายไปถึงจุดนั้นแล้วนะลำบากเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วอย่างตอนนี้สมมติว่าเราทำธุรกิจทำน้ำขวดขายน้ำกรองขายน้ำไปขวดขายดิบขายดีเขารบกันที่โน่นที่ตะวันออกกลางน้ำมันมาไม่ได้ไม่มีขวดจะใส่ขวดทำด้วยพลาสติกทำไปจากน้ำมันเอาเราผลิตน้ำแล้วจะให้เราใส่ตุ่มไปขายเหรอใครอยากได้ให้เอาตุ่มมาใส่เอาเนี่ยกระทบอย่างรวดเร็วเลยนะทั้งที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวก็เกี่ยวพอกระทบอย่างนี้ไหมเราเคยทำมาหากินอย่างนี้ทำได้วันนี้ทำไม่ได้แล้วมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะเพราะงั้นชีวิตคนรุ่นเรานี่เครียดจัดเลยคนแต่ก่อนรุ่นหลวงพ่อนะรุ่นก่อนหลวงพ่อทำงานอะไรก็ทำกันทั้งชาติอยู่นะทำจนส่วนใหญ่รับราชการเกษียณแล้วก็มีบำนาญกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆทุกวันนี้อยู่งานนี้ไม่กี่วันเอาออกย้ายงานโน้นย้ายงานนี้ไปเรื่อยๆชีวิตไม่มีความมั่นคงแน่นอนเลยจะไปให้นั่งทำสมาธิอะไรทำไม่ไหวหรอกเราก็ต้องปรับการปฏิบัติของเราให้สอดคล้องกับบริบททางสังคมทางเศรษฐกิจเมื่อสังคมมันเปลี่ยนเร็วโลกเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วการผลิตเปลี่ยนเร็วเราก็ต้องเล่นกรรมฐานแบบรวดเร็วสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราไม่ถูกใจแล้วเราก็กลุ้มเปลี่ยนแปลงในทางดีใจถูกใจเราก็ดีใจอะไรเงี้ยจิตไม่มีคุณภาพก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดเวลาเหมือนพวกเล่นหุ้นได้กำไรก็ฟูแป๊บเดียวขาดทุนอีกแล้วแฟบอีกแล้วแกว่งตลอดวันนี้เราไปหัดทำกรรมฐานนะหัดสังเกตที่จิตใจตัวเองไว้ใจเราฟูก็รู้ใจเราแฟบก็รู้เมื่อวานหรือวันศุกร์เจอหมอคนหนึ่งหมอผู้หญิงนะเลยบอกเขาอยากเขาถามจะทำกรรมฐานอะไรดีบอกเป็นหมอเจอคนไข้วันหนึ่งหลายรายเคยสังเกตไหมความรู้สึกของเรากับคนไข้แต่ละรายเนี่ยไม่เหมือนกันคนไข้คนนี้เราเห็นแล้วถูกชะตาไอ้คนที่เห็นแล้วกลุ้มใจโอ้ยใหญ่บ้านี่มนุษย์ป้าเนี่ยคำว่าป้าก็เสียหมดแล้วเมื่อก่อนปู่ย่าตายายดีนะ
พี่ป้าน้าอาฟังแล้วอบอุ่นนะเดี๋ยวนี้ห้ามเรียกป้าแล้วให้เรียกพี่ของแม่เอาคุณพี่แม่โอ้ยตายแล้วว่ะเนี่ยบอกเราเห็นคนไข้แต่ละคนนะความรู้สึกยังไม่เหมือนกันเลยคนนี้ขี้บ่นนะไม่ชอบมันเลยเห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้วหรือเราขายของลูกค้าเข้าร้านมานะบางคนเราก็ชอบบางคนเราไม่ชอบบางคนแต่งตัวโก้ถ้าจะมีเงินนะเราก็รีบประกบมันมาดูเฉยๆคนหนึ่งท่าทางโสมๆเอามาซื้อจริงๆอะไรพอเราเห็นปุ๊บเราให้ค่าไว้ก่อนเลยใจเราไม่ยุติธรรมนะบอกถ้าอยากปฏิบัตินะอ่านใจตัวนี้เลยอ่านในชีวิตจริงๆถ้าเราสามารถอ่านใจตัวเองออกนะจิตใจเราจะอยู่กับตัวเองคอยอยู่กับตัวเองไว้แล้วอ่านตัวเองไว้ถ้าเรามัวแต่หลงออกข้างนอกสนใจแต่สิ่งข้างนอกเราก็ลืมตัวเราเองงั้นไปทำกรรมฐานอันหนึ่งนะแล้วจิตใจเราเป็นยังไงนะคอยรู้ทันตัวที่เรารู้ทันกายรู้ทันใจตัวเองแล้วจิตใจเราได้อยู่กับตัวเองถ้าเราหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปคิดใจเราไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ข้างนอกในวิธีที่จะให้จิตใจเราอยู่กับตัวเองรู้เนื้อรู้ตัวได้ให้ทำกรรมฐานอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่คอยรู้ทันใจตัวเองไว้จะพุทโธก็ได้พุทโธพุทโธจิตดีไปรู้จิตเพ่งพุทโธรู้จะดูท้องพองยุบก็ได้ดูไปแล้วจิตไหลเราไปอยู่ที่ท้องก็รู้จิตหนีไปที่อื่นก็รู้หัดรู้บ่อยๆทุกคราวที่รู้นะจิตที่หลงไปมันจะดับแล้วจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวจะเกิดขึ้นฝึกให้มากทำให้มากไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะที่หลวงพ่อบอกให้ไปเดินจงกรม3 ชั่วโมงอะเดินไปเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูใจหนีไปที่อื่นรู้ทันใจไปบังคับร่างกายรู้ทันใจมันเบื่อรู้ทันรู้ไปเรื่อยๆใจท้อแท้รู้ทันพอเดินได้ใกล้3 ชั่วโมงดีใจรู้ทันรู้ไปเรื่อยการที่คอยรู้ทันร่างกายรู้ทันจิตใจตัวเองจิตใจจะอยู่กับเนื้อตัวเราจะรู้สึกตัวได้ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยหนีไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางใจก็หลงไปคิดแม้ไปทำกรรมฐานนะแต่พวกเรารุ่นนี้ทำอานาปานสติแบบที่หลวงพ่อทำยากนะหลวงพ่อสอนพระอาจารย์นะให้ดูกายที่เคลื่อนไหวนะให้ดูร่างกายไว้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไปรู้สึกไปแนะนำพวกเราหน้าตาอย่างพวกเรานะเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไว้รู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ไปเพ่งนะไม่ใช่ละหันขวาเงยหน้าประสาทไม่ได้ว่าเขานะหมายถึงว่าถ้าเราทำเราประสาทแน่เลยคนเขาทำอย่างนั้นเขาอาจจะดีของเขาหัวเราะรู้ไหมเมื่อกี้ใครหัวเราะใครยิ้มแล้วรู้ตัวว่ายิ้มบ้างรู้ตัวว่าหัวเราะยกมือสิเดี๋ยวจะตรวจนะโกหกไม่ได้นะจริงเหรอเนี่ยเห็นไหมค่อนท่องหัวเราะตะกี้เนี่ยลืมตัวเองรู้สึกไหมพยักหน้าลืมตัวเองรู้สึกไหมเนี่ยไปหัดอย่างนี้เลยนะเนี่ยขยับก็รู้หันซ้ายหันขวาก็รู้เดินก็รู้เดินก็คือร่างกายเคลื่อนไหวนั่งเฉยๆก็เห็นลมไหลเข้าไปท้องก็พองลมไหลออกท้องก็แฟบอะไรรู้สึกไปร่างกายเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวไว้เป็นกรรมฐานที่หลวงพ่อไม่รู้จะหาอะไรที่ง่ายกว่านี้ให้แล้วนะง่ายที่สุดแล้วยิ้มสิยิ้มแล้วรู้ว่ากำลังยิ้มใครยิ้มเป็นธรรมชาติใครยิ้มไม่เป็นธรรมชาติเก่งใช่
ใครพยักหน้าแล้วไม่รู้ตัวบ้างน้อยนักไม่เชื่อเห็นไหมยิ้มอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมร่างกายยิ้มนี่ฝึกอย่างนี้นะไปทำให้ได้ในชีวิตจริงการที่เราคอยรู้สึกตัวรู้สึกอยู่กับร่างกายรู้สึกอยู่กับจิตใจตัวเองเรื่อยๆจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวนี่คือจุดตั้งต้นของการปฏิบัติที่จะละกิเลสพอเรารู้สึกตัวได้เราก็จะเห็นความจริงของร่างกายจิตใจถ้าเราไม่รู้สึกตัวเราก็ไม่ได้เรียนรู้ตัวเองก็ไม่ได้เห็นความจริงของร่างกายจิตใจแต่ถ้าเรารู้สึกตัวไม่ลืมเนื้อลืมตัวเราก็ไม่ได้ไปบังคับตัวเองอยู่เราก็จะเห็นความจริงของร่างกายจิตใจเพราะเห็นตามความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายก็จะคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือก็จะหลุดพ้นพอหลุดพ้นก็จะรู้ว่าหลุดพ้นแล้วสภาวะที่หลุดออกมานะมันมีจริงนะอย่างจิตมันไม่ยึดกายมันปล่อยกายแล้วกายมันก็อยู่นะแล้วมันก็ทำงานได้ปกติแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกนะตัวนี้มันไม่ใช่เราเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะที่จิตไปสั่งให้มันเคลื่อนไหวไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ควบคุมบังคับมันไม่ได้จริงสั่งให้มันกระดุกกระดิกได้นะแต่ถึงวันหนึ่งก็สั่งไม่ได้ทำไม่ได้ตลอดหรอกแล้วค่อยๆฝึกไปนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไปเรื่อยๆจิตใจเราจะอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ลืมตัวเองแล้วไม่ลืมกายไม่ลืมใจแล้วเราก็จะเห็นการทำงานของร่างกายจิตใจเราจะพบว่าร่างกายจิตใจเนี่ยมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อย่างร่างกายเนี่ยเราสั่งมันไม่ได้จริงสั่งไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายสั่งไม่ได้เราสั่งตาเราก็ไม่ได้นะลูกตาเนี่ยจงเห็นแต่สิ่งที่สวยงามสั่งไม่ได้สั่งหูก็ไม่ได้ว่าจงได้ยินแต่เสียงที่ดีถูกอกถูกใจสั่งไม่ได้สั่งจมูกก็ไม่ได้ว่าจงได้แต่กลิ่นที่ถูกใจสั่งไม่ได้สั่งลิ้นว่าจงรับรู้แต่รสที่อร่อยถูกอกถูกใจสั่งไม่ได้สั่งร่างกายเราจงสัมผัสแต่สิ่งที่นุ่มนวลอ่อนโยนสุขสบายถ้าหน้าหนาวก็สัมผัสแต่ความอบอุ่นสั่งไม่ได้มีอะไรในตัวเราตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายสั่งไม่ได้สักอย่างใจเราจะคิดดีหรือจะคิดชั่วยังสั่งไม่ได้เลยใจเราจะสุขหรือจะทุกข์เราก็สั่งไม่ได้เนี่ยพอเรามีสติมีความรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจอยู่แล้วจะเห็นความจริงของร่างกายจิตใจมีแต่ของบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้จริงพอเห็นอย่างนี้นะก็จะว่าไม่ใช่ของดีแล้วว่ะใจมันจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วหลุดพ้นกระบวนการที่มันหลุดนะมันจะวางกายก่อนนะมันจะวางความยึดถือกายก่อนยังยึดถือจิตไว้จิตยังยึดถือจิตอยู่ต่อไปพอเราเห็นไตรลักษณ์ของจิตมากๆจิตจะปล่อยวางจิตแต่ถ้าปล่อยวางด้วยการเห็นไตรลักษณ์นะจะปล่อยวางชั่วคราวเดี๋ยวก็จะหยิบอีกนะหยิบวางหยิบหรือพูดวายอยู่กันแหละภาวนาเรื่อยไปนะจนวันหนึ่งเรารู้ความจริงแล้วจิตตัวนี้คือก้อนทุกข์นะจิตตัวที่เราเคยวางแล้วเราก็หยิบถ้าไม่หยิบเรารู้สึกที่ของดีแต่ถ้าภาวนาจนถึงวันหนึ่งเราเห็นจิตนี่คือก้อนทุกข์มันจะเอาไว้ทำไมมันก็โยนทิ้งสิจิตของเราก็จะพ้นจากขันธ์นะหลุดจากขันธ์ห้าขันธ์ก็ส่วนขันธ์จิตก็ส่วนจิตไม่เกี่ยวกันจิตที่พวกเรารู้จักเนี่ยมันอยู่ในขันธ์มันมีจิตอีกชนิดหนึ่งที่พวกเรายังไม่รู้จักแต่ก็เป็นขันธ์เหมือนกันจิตพระอรหันต์หรือโลกุตตรจิตทั้งหลายจิตในขณะเกิดอริยมรรคอริยผลทั้งหลายหรือจิตที่ทรงพระนิพพานอะไรเนี่ยถามว่าอยู่ในขันธ์ไหมอยู่
แต่เป็นขันธ์ที่ชนิดที่เรียกว่าไม่ใช่อุปาทานขันธ์ขันธ์ที่พวกเรามีอย่างนี้ที่เรายังยึดเอาไว้อยู่ได้นะเรียกอุปาทานขันธ์ขันธ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณส่วนพวกโลกุตระจิตแล้วก็สภาวะที่เกิดร่วมกับโลกุตระจิตนั้นไม่จัดเป็นอุปาทานขันธ์นะไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือใดๆทั้งสิ้นมีอยู่ก็สักว่ามีอยู่ด้วยอำนาจของวิบากถึงจุดหนึ่งขันธ์ก็แตกขันธ์ก็ดับอย่างพระพุทธเจ้านิพพานเราถึงเรียกดับขันธปรินิพพานเนี่ยดับขันธ์ถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วมีขันธ์ไหมมีสิถึงต้องมาดับขันธ์ถ้าไม่มีขันธ์ก็ไม่ต้องดับขันธ์สิแต่ถามว่าจิตเข้าไปยึดไหมจิตไม่ยึดเลยจิตที่ไม่ยึดจิตก็ไม่มีภาระไม่มีน้ำหนักที่ต้องแบกอย่างถ้าหลวงพ่อถือแก้วน้ำเนี่ยแก้วนี้ก็หนักใช่ไหมก็เป็นภาระนี่ยาดมมันเบากว่าแก้วแต่ถามว่ามันหนักไหมถ้าต้องถือทั้งวันก็หนักนะมันก็เป็นภาระนะพระอริยเจ้าทั้งหลายวางภาระลงแล้วก็ไม่หยิบฉวยขึ้นมาใหม่ก็เลยพ้นจากทุกข์ถ้าไม่ใช่พระอริยเจ้าคือพระอรหันต์นะวางแล้วยังหยิบอยู่ถ้าถือบอกพระอริยเจ้านะวางภาระลงแล้วก็ไม่หยิบฉวยขึ้นมาใหม่ก็เลยพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงวางหยิบก็มีนะเห็นไตรลักษณ์บางทีก็วางแล้วก็หยิบอีกถ้าเห็นทุกข์เห็นว่าขันธ์เป็นทุกข์แล้วถึงจะวางอย่างแท้จริงต่อไปตรวจกันบ้านว่าจะเทศง่ายๆเพราะคนเวียดนามมาเทศซะยากเลยเขาจะแปลทันเหรอเนี่ยแล้วจะแปลเขาจะรู้เรื่องจะแปลทันไปแปลทีหลังก็ได้นะแปลทีหลังแล้วก็ส่งให้เขาฟังเบอร์หนึ่งในรูปแบบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมวันละ 2-3 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันภาวนาหายใจเข้าพุทออกโทหลงเพ่งลมคอยรู้ทันหลงคิดคอยรู้ทันมีมานะโทสะจริตเวลาจิตโกรธจิตมีอาการไหวเบาๆเห็นกุศลอกุศลอยู่เบื้องหลังความคิดบางครั้งมีอาการแน่นๆหน้าอกที่ปฏิบัติอยู่ทำถูกไหมคะถูกเบอร์หนึ่งทำได้ดีมากๆเลยนะทำไปอย่าหวังผลทำมันทุกวันทำไปเรื่อยๆนะผลมันมาเองแหละเหมือนเรากินข้าวไม่ต้องรีบกินให้อิ่มเร็วๆกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อิ่มเองแหละภาวนานะทำไปทุกวันทำมาได้ถูกแล้วนะจิตของหนูรับเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วขันธ์มันแตกตัวออกไปหมดแล้วนะแล้วก็เห็นสภาวะได้ละเอียดนะอย่างเมื่อกี้ปีติแวบขึ้นมาเห็นไหมก็เห็นได้เนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปสติระลึกรู้อะไรนะในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายก็ล้วนแต่แสดงไตรลักษณ์แล้วนะสอนธรรมะบทเดียวกันใจหนักขึ้นมาก็รู้ไหมไม่มีน้ำหนักขึ้นมาจิตตรงนี้ไม่ปกติแล้วไม่ใช่จิตประภัสสรแล้วรู้สึกไหมเป็นจิตที่หนักแน่นแล้วนะเพราะอะไรเพราะเราอยากดีจำไว้เลยนะถ้ามันแน่นขึ้นมาเนี่ยไปดูเถอะเพราะกิเลสตัวสำคัญของนักปฏิบัติคืออยากดีเก่งทำไปนะโอกาสจะได้ของดีในพรรษานี้ในชีวิตนี้มีอยู่เบอร์สองได้ของดีในพรรษานี้คนอื่นก็พูดกัน
เบอร์สอง เบอร์สองใช้กายเป็นวิหารธรรม บวกกับคำบริกรรม เป็นคนโทสะจริต ช่วงนี้เห็นราคะเด่น จิตฟุ้งเก่ง กิเลสรุนแรง ไม่นานมานี้เห็นอาการบีบคั้นเข้ามาที่จิต เห็นจิตเป็นทุกข์ ไม่ทราบว่าที่เห็นและปฏิบัติถูกผิดอย่างไรคะ ถูกนะ แต่ว่าสมาธิของหนูตอนนี้ไม่พอ จิตฟุ้งซ่านเมื่อจิตฟุ้งซ่านเนี่ยก็หยุดการเจริญปัญญาไว้ก่อนทำความสงบเข้ามานะไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบอย่างอื่นไม่เป็นนะไหว้พระสวดมนต์ไปสวดอรหังสัมมาอะไรก็ได้นะสักอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสวดได้ไหมพอนะโมเสร็จอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนไปแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆให้จิตมาอยู่ในอารมณ์เดียวนะแต่อย่าบังคับมันนะตอนที่เราสวดมนต์นี่เป็นการกล่อมเกลาจิตที่ดิ้นรนมากให้มันนิ่งลงพอจิตใจมันพอสงบลงแล้วเราอยู่พุทโธพุทโธพุทโธไปสบายๆให้ใจได้พักของเบอร์สองสมาธิไม่พอนะตอนนี้นะไปเพิ่มตัวนี้แม้ถ้าเดินปัญญารวดไปจะฟุ้งซ่านเบอร์สาม เบอร์สามเป็นคนฟุ้งซ่านและขี้รำคาญในชีวิตประจำวันใช้เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกหลงแล้วรู้หลงไปคิดบ่อยชอบปรุงแต่งจิตเวลาคุยกับคนอื่นศีลข้อสี่จะด่างพร้อยเมื่อรู้ตัวจะรู้สึกผิดเสมอในรูปแบบเดินจงกรมพร้อมคำบริกรรมบ้างคิดเองว่าเพ่งน้อยลงเห็นกิเลสเบื้องหลังการกระทำบ่อยขึ้นที่ปฏิบัติถูกต้องหรือยังคะถูกนะแต่อย่าน้อมจิตให้ซึมเวลาเราทำความสงบอย่าไปแกล้งทำจิตซึมรู้สึกตัวให้ใจมันตื่นอย่างสดชื่นเหมือนเราตื่นนอนตอนเช้าในฤดูหนาวท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆมีหมอกอยู่นะเนี่ยให้มันสดชื่นอย่างนั้นเลยไม่ใช่ตื่นขึ้นมานะอย่างนั้นไม่ถูกเขาไปทำนะอย่าไปน้อมจิตให้ซึมเบอร์สี่เบอร์สี่หลงบ่อยรู้สึกถึงจิตสงบไม่ค่อยฟุ้งซ่านเท่าไหร่โทสะลดน้อยลงเห็นจิตอัตโนมัติ1 ครั้งรู้สึกถึงการแยกขันธ์ได้บ้างเป็นครั้งคราวที่ปฏิบัติมาถูกทางไหมคะถูกเห็นไหมถูกทุกคนเลยขอให้ปฏิบัติเถอะทำถูกแล้วล่ะค่อยๆเรียนรู้ตัวเองไปนะช่วงไหนดูจิตใจไม่ออกรู้สึกกายไปกำลังเรายังไม่ค่อยเสถียรนะบางทีดูสภาวะไม่ออกรู้สึกกายไว้ที่ทำอยู่ก็ดีนะใช้ได้อยู่เบอร์ห้าเบอร์ห้าในรูปแบบดูร่างกายหายใจตอนเดินจงกรมมักเปิดเสียงหลวงพ่อไปด้วยระหว่างทำรู้สึกร่างกายหายไปแต่จิตออกนอกไปเห็นภาพพยายามกลับมารู้สึกตัวเกิดโมหะตอนออกจากสมาธิวันหนึ่งจิตรู้เองว่าเกิดจากจิตไหลไปตามเสียงควรทิ้งที่ทำมาและเริ่มใหม่ให้จิตอยู่กับร่างกายรู้สึกเคว้งคว้างลองทำใหม่แต่ฟุ้งซ่านมากขอคำชี้แนะค่ะรู้สึกที่กายไว้นะรู้สึกไปให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปเลยไปถือไม่ใช่ไปเพ่งแรงๆนะแค่รู้สึกไปเรื่อยทำให้ได้ทั้งวันเลยเนี่ยร่างกายขยับแล้วรู้ไปเห็นเหมือนเห็นคนอื่นขยับไม่บังคับนะเห็นทำงานไปใจอย่าฟุ้งเก่ง
รู้สึกกายไหมดูจิตยังไม่ได้นะจิตมันจะหนีเร็วรู้สึกร่างกายเราไม่เคยหนีไปไหนเบอร์ 6 เบอร์ 6ภาวนาทุกวันเห็นมานะเปรียบเทียบคิดร้ายบางครั้งจิตมีความสุขได้เองเห็นจิตมีกำลังแต่ส่วนใหญ่จะบีบคั้นจิตเพราะอยากดีรู้ว่าบังคับไม่ได้อ่านใจตัวเองได้บ่อยขึ้นแต่ชอบแก้สภาวะจิตยังไม่ถึงฐานใช้ความคิดนำจะมีความสุขกับตัวเองให้มากขึ้นคอยดูร่างกายตัวเองเคลื่อนไหวหยุดนิ่งในรูปแบบอยู่กับลมหายใจขอคำชี้แนะค่ะไปทำอีกไปทำมาได้ดีแล้วจิตออกนอกนิดหนึ่งนะจิตจะอยู่ข้างนอกนิดหนึ่งรู้สึกมาที่ร่างกายรู้สึกเฉยๆนะอย่าเพ่งเห็นร่างกายขยับไปร่างกายหายใจรู้สึกไปตัวนี้ถลำลงไปรู้อย่าถลำรู้นะรู้เฉยๆรู้แบบคนวงนอกใช้ได้นะเบอร์ 6ดีเบอร์ 7เบอร์ 7ทำรูปแบบอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงโดยเดินจงกรมตอนหลังเลิกงานศีลดีขึ้นสติมากขึ้นดูไตรลักษณ์ได้บ้างขอคำชี้แนะครับจิตปกติเหมือนตอนนี้ไหมถ้าไม่เหมือนก็ใช้ได้ถ้าจิตอย่างนี้ไม่ดีนะเราไปล็อกให้มันนิ่งแล้วล็อกเก่งอ่ะตั้งแต่หลวงพ่อเทศมานะเราก็ล็อกไว้คงที่อยู่กันนะอย่าไปทำอย่างนั้นเลยไม่ดีเบอร์ 8เบอร์ 8ทำในรูปแบบเบอร์ 7เห็นไหมมันยังล็อกอยู่นะทำไงติดอย่างนี้มันติดแล้วนะเริ่มต้นใหม่นับ 1เลยลืมไปเลยลืมมันไปโยนมันทิ้งไปแล้วรู้สึกตัวเอาใหม่ไปทำกรรมฐานนะแล้วจิตเราจะเข้าไปควบคุมร่างกายก็รู้จะไปบังคับจิตใจก็รู้คอยรู้ทันเรื่อยๆมันไม่ยอมหลุดนะเบอร์ 8เห็นไหมเบอร์ 7มันยังแน่นอยู่มีน้ำหนักขึ้นมาในอกเราคนโบราณเก่งนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเบอร์ 8เบอร์ 8ทำในรูปแบบวันละครึ่งชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงส่วนใหญ่นั่งสมาธิดูกายหายใจ1 ชั่วโมงเดินจงกรมหรือดูร่างกายเคลื่อนไหว2 ชั่วโมงในรูปแบบมักเพ่งหรือฟุ้งซ่านในชีวิตประจำวันรู้สึกตัวได้มากขึ้นเล็กน้อยเห็นกิเลสโทสะและมานะได้บ้างแต่ไม่บ่อยและไม่ได้แยกเด่นชัดแต่ส่วนใหญ่จะหลงขอคำแนะนำเพื่อให้จิตตั้งมั่นสามารถแยกธาตุขันธ์เจริญปัญญาได้ต่อไปค่ะจิตตั้งมั่นเราทำไม่ได้ให้เรารู้ทันเวลาจิตมันหลงไปแล้วมันจะตั้งมั่นขึ้นเองเบอร์ 7มันชำนาญในการแต่งจิตนะจิตอย่างนี้มันไม่ใช่จิตธรรมชาติของเราคิดถึงตอนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัตินะตอนยังภาวนาไม่เป็นนะจิตใจอย่างนั้นดีมันเป็นจิตธรรมดาเพียงแต่จิตตรงนั้นไม่มีสติเท่านั้นเองจิตตรงนี้ไม่ใช่ของจริงนะจิตที่เราแต่งขึ้นมาของเบอร์ 7จะต้องค่อยๆแก้ตัวนี้นะคนอื่นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกมีแต่หลงของเบอร์ 8ใจเข้มแข็งนะใจต้องเข้มแข็งเส้นทางนี้เส้นทางของคนกล้าแล้วอดทนทำไปเรื่อยๆที่ทำอยู่ดีนะ
แล้วอดทนทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแหละเวลาพวกเราสะสมกิเลสนะเราสะสมกันทั้งชีวิตเลยเวลาเราจะล้างกิเลสนะมันจะทำปุ๊บปั๊บแล้วล้างได้นะจะทำผ้าให้เปื้อนกับซักผ้าให้สะอาดนะอันไหนยากกว่ากันนะพวกเราเป็นผ้าเปื้อนนะค่อยๆซักค่อยๆล้างนะด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเนี่ยผงซักฟอกของเราแหละวันนี้เชิญกลับบ้านพรุ่งนี้ไม่อยู่นะพรุ่งนี้หลวงพ่อไปเทศน์มสท